ได้มารวมกันมาร่วมสร้างสรรค์รวมกลุ่มกันเป็นมิตรภาพน้องเรือเป็นกลุ่มน้อยๆน้ำใจล้นเหลือมิตรภาพน้องเรือมีใจเอื้อเฟื้อช่วยเหลือสังคมอุดมการณ์ทำงานไม่หวังเอาหน้าช่วยเหลือการศึกษาพัฒนาวัฒนธรรมไปล่ามาไหว้หลวงพ่อพระใหญ่ขอพรทุกครั้งสามัคคีคือพลังให้เรารักกันมิตรภาพน้องเรือมองไปทิวเขาทางพาดภูเม็งสวยเด่นตระการอุตสาหกรรมโรงน้ำตาลไก่ย่างริมทางก็ยังพอมีพี่น้องของเรายิ้มแย้มแจ่มใสด้วยมิตรไมตรีเชิญมาเยือนสักทีดินแดนแห่งนี้อำเภอหนองเรือทิวเขาทางพาดภูเม็งสวยเด่นตระการอุตสาหกรรมโรงน้ำตาลไก่ย่างริมทางก็ยังพอมีพี่น้องของเรายิ้มแย้มแจ่มใสด้วยมิตรไมตรีเชิญมาเยือนสักทีดินแดนแห่งนี้อำเภอหนองเรือให้มาเยือนสักทีพร้อมได้เพื่อนดีมิตรภาพน้องเรือ